สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดในชีวิตคนเราขอมีเพื่อนแท้แค่คนเดียวดีกว่ามีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยเป็นร้อยคนนับว่าคนผู้นั้นเป็นผู้ที่โชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีกเพราะมีหลายพันคนทั้งชีวิตยังหาเพื่อนแท้ไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียววันนี้ขอทบทวนเรื่องเพื่อนแท้มี4ประเภท 1. เพื่อนอุปการะเพื่อนที่มีบุญคุณคอยช่วยเหลือคุ้มครองป้องกันเป็นที่พึ่งของเพื่อนได้โดยช่วยป้องกันชีวิตชื่อเสียงและเกียรติยศของเพื่อนช่วยป้องกันทรัพย์สินของเพื่อนคอยห้ามเตือนแนะนำเพื่อนให้เดินในทางที่ถูกต้องเมื่อเห็นเพื่อนตกทุกข์ได้ยากเพื่อนมีภัยก็ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองเมื่อเพื่อนออกปากขอความช่วยเหลือจะรีบให้ความช่วยเหลือทันทีโดยไม่ลังเลและไม่บ่ายเบี่ยงจะช่วยมากกว่าที่เพื่อนร้องขอเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขเป็นเพื่อนที่สนิทเหมือนญาติไว้วางใจคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยไม่มีความลับต่อกันต่างคนต่างรู้ข้อดีข้อด้อยของกันและกันช่วยปกปิดความลับของเพื่อนมิให้เผยแพร่ต่างรักษาน้ำใจต่อกันไม่ทิ้งเพื่อนยามที่เพื่อนตกทุกข์ได้ยากเมื่อเห็นเพื่อนตกทุกข์ได้ยากอยู่ในอันตรายจะรีบไปช่วยเหลือทันที 3. เพื่อนแนะนำประโยชน์เพื่อนคอยเตือนเพื่อนด้วยความหวังดีอยู่เสมอแนะนำให้ทำแต่เรื่องดีๆมีลักษณะเหมือนเป็นครูคอยชี้นำนักเรียนไปในทางที่ถูกต้องที่ควรที่จะเป็นห้ามไม่ให้เพื่อนทำชั่วเพราะรู้ไม่ทันหรือเพราะความคะนองแนะนำเพื่อนให้ทำแต่สิ่งที่ดีพูดให้เพื่อนประพฤติตนอยู่ในความเป็นคนดีเล่าเรื่องกฎแห่งกรรมพูดถึงเรื่องคุณธรรมความดีชี้ทางสว่างเพิ่มปัญญาให้เพื่อนแท้เพื่อนที่พร้อมที่ยืนเคียงข้างกับเราเสมอไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุขจะไม่หนีห่างจากเพื่อนในทุกสถานการณ์เมื่อเห็นเพื่อนมีภัยมาเป็นเหมือนคู่ชีวิตคอยเตือนสติเพื่อนอยู่เสมอโดยไม่ว่ายามทุกข์ยามสุขไม่ว่าทางกายและทางใจคอยให้ความช่วยเหลือแสดงความเห็นอกเห็นใจเมื่อเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จก็ยินดีด้วยความจริงใจโต้เถียงอธิบายความจริงเมื่อมีคนเข้าใจเพื่อนผิดเพื่อไม่ให้เพื่อนเสียหายพูดจาส่งเสริมชมเชยเมื่อมีคนมาสรรเสริญเพื่อนเทียมก็มี4ประเภทเพื่อนปอกลอกคบเป็นเพื่อนเพราะหวังผลประโยชน์ตอบแทนคิดเอาแต่ได้เอาเปรียบตลอดเวลาเสียให้น้อยรับให้มากเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่ช่วยเพื่อนเมื่อเห็นเพื่อนมีภัยมา 2. เพื่อนดีแต่พูดเป็นคนกระร่อนปิ้นป้อนพูดเพ้อเจ้อไร้สาระหาประโยชน์ไม่ได้พูดแต่เรื่องอดีตเพื่อเรียกร้องความสนใจอ้างแต่สิ่งที่ยังมาไม่ถึงทำตัวเป็นผู้รอบรู้ให้ในสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ไร้สาระหลบหนีเมื่อเห็นเพื่อนเดือดร้อน 3. เพื่อนประจบสอพอยอมทำตัวเป็นผู้ทำตามเพราะหวังผลประโยชน์ตามใจเพื่อนให้เพื่อนทำชั่วตามใจเพื่อนให้เพื่อนทำความดีต่อหน้าสรรเสริญยกย่องเอาใจเพื่อนรับหลังนินทาให้ร้ายเพื่อนต่างๆนานา 4. เพื่อนชวนไปหายนะเป็นเพื่อนที่ชอบหาความสนุกใส่ตัวโดยอาศัยเพื่อนเป็นเครื่องมือชวนให้เพื่อนดื่มน้ำเมาติดยาเสพติดชวนให้เพื่อนเที่ยวกลางคืนตามสถานบันเทิงชวนให้เพื่อนเล่นการพนันเกมกีฬาให้เสียเงินชวนให้เพื่อนไปเที่ยวเล่นรื่นเริงไม่ทำงานลองพิจารณาดูว่าคุณมีเพื่อนประเภทไหนในชีวิตคุณเวลานี้มีผู้หญิง2 คนเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กจนโตเป็นสาวต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวกันเลยขาดการติดต่อไปเพราะสมัยโบราณไม่มีโทรศัพท์ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันจนกระทั่งเข้าสู่วัยกลางคนต่างแยกย้ายกลับมาซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งโดยคนหนึ่งซื้อบ้านอยู่ต้นซอยเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงลูก6 คนเป็นชาย2หญิง4หากินไปวันๆที่กลับมาเพราะสามีเธอเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งซื้อบ้านอยู่ท้ายซอยมีลูก3 คนชาย1หญิง2สามีเสียชีวิตเช่นกันเธอมาทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่บริษัทแห่งหนึ่งงานของเธอทำในตอนเย็นหลังเลิกงาน5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มต่างก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่หมู่บ้านเดียวกัน
เพื่อนที่อยู่ต้นซอยค้าขายเล็กๆน้อยๆส่งลูกเรียนจนจบแค่ม.3 และลูกๆของเธอต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองมีบางคนแต่งงานก็พาเข้ามาอยู่ในบ้านแต่ไม่ได้แยกครอบครัวออกไปเมื่อมีคนอยู่มากกลายเป็นรายจ่ายมากกว่ารายได้ที่ขายของเงินที่หามาได้ไม่พอจะหมุนในการขายของในร้านวันหนึ่งพอสินค้ามาส่งเธอไม่มีเงินจ่ายค่าสินค้าคนส่งสินค้าไม่ยอมจึงทะเลาะกันอยู่นานเธอขอติดไว้ก่อนจะจ่ายให้ในวันหลังแต่คนส่งสินค้าไม่ยอมในตอนกลางวันลูกๆไปทำงานกันหมดไม่มีใครอยู่บ้านบังเอิญเพื่อนที่อยู่ท้ายซอยเดินผ่านมาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจึงเดินเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเห็นว่าเป็นเพื่อนรักก็ดีใจรีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรคนส่งของบอกว่ามาส่งของแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าสินค้าพอเพื่อนท้ายซอยได้ยินดังนั้นจึงเทเงินหมดกระเป๋าช่วยจ่ายค่าสินค้าให้เพื่อนทันทีและบอกเพื่อนว่ามีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาใช้คืนก็ได้เพราะตัวเธอก็มีฐานะพอๆกันไม่ได้ร่ำรวยอะไรพอมีพอกินไปใช้วันๆเช่นกันลูกเธอก็ต้องทำงานไปเรียนหนังสือไปเรียนจนจบปริญญาตรีจากเหตุการณ์วันนั้นเพื่อนท้ายซอยก็ออกมาช่วยเพื่อนขายของในตอนกลางวันพอตอนบ่ายจึงไปทำงานของเธอด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นจากเพื่อนและเพื่อนเองก็ไม่ได้ให้อะไรเธอด้วยเพราะต่างคนต่างก็ไม่มีแต่ได้แต่ซาบซึ้งน้ำใจต่อกันเพื่อนต้นซอยก็บอกกล่าวกับลูกๆของเธอทุกคนว่าเพื่อนท้ายซอยเป็นคนดีมีน้ำใจมาช่วยเหลือเธอลูกๆของเธอจึงเคารพนับถือเพื่อนท้ายซอยเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งต่อมาลูกๆของเพื่อนต้นซอยไปทำงานค้าขายจนพอมีฐานะจึงให้แม่หยุดค้าขายเพราะอายุ60กว่าปีแล้วให้อยู่บ้านเฉยๆส่วนเพื่อนท้ายซอยลูกๆก็จบปริญญาตรีไปทำงานกันหมดก็ให้แม่อยู่บ้านเฉยๆเช่นกันส่งเสียให้แม่มีเงินเดือนกินพอใช้ทั้งคู่ยังคงไปมาหาสู่กันประจำมีแต่เพื่อนที่อยู่ท้ายซอยมาหาเพื่อนต้นซอยสม่ำเสมอมาพูดคุยแก้เหงากันตามภาษาคนแก่ไม่มีอะไรจะทำมีหลายๆเหตุการณ์ที่เพื่อนท้ายซอยคอยช่วยเหลือเพื่อนต้นซอยอยู่เสมอเช่น 1. เป็นแม่สื่อไปขอลูกสะใภ้ที่ต่างจังหวัดและจัดงานแต่งงานพาลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านในกรุงเทพลูกสะใภ้มีลูกสาว4 คนไม่นานลูกชายคนโตขับรถอุบัติเหตุตายโหง 2. ลูกชายคนที่2ของเพื่อนต้นซอยทำงานรับส่งเอกสารถูกรถชนจนขาหักแล้วหนีไม่รับผิดชอบเพื่อนท้ายซอยก็ไปช่วยจัดการแจ้งความให้ตำรวจตามจับตัวคนทำผิดมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาและชดเชยค่าเสียหายจากการตกงานรักษาตัวนานถึง6 เดือนขาดรายได้เมื่อรักษาตัวหายลูกชายคนที่2ก็ทำงานธุรการที่ธนาคารแห่งหนึ่งและเรียนรู้การเทรดหุ้นซื้อขายหุ้นมีกำไรจนมีฐานะเป็นเศรษฐีย่อยๆคนหนึ่ง 3. ลูกสาวคนที่4ของเพื่อนต้นซอยแต่งงานเพื่อนท้ายซอยก็ถูกเชิญไปเป็นแม่งานจัดงานแต่งให้อีกคราวนี้แต่งลูกสาวออกไปอยู่กับสามีต่างจังหวัด 4. ยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกมากมายที่เพื่อนท้ายซอยคอยช่วยเหลือเพื่อนต้นซอยเสมอมาอยู่มาวันหนึ่งจุดเปลี่ยนของมิตรภาพที่มีมายาวนานกว่า40 ปีขาดสะบั้นลงเมื่อมีเพื่อนบ้านใหม่2 ครอบครัวย้ายมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆบ้านของเพื่อนต้นซอยขนาบซ้ายขวาเพื่อนบ้านใหม่ทั้งสองเรียกเพื่อนต้นซอยว่าแม่ยกยอปอปั้นต่างๆนานาพ่อรู้ว่าเธอมีเงินมากอยู่ที่บ้านและพยายามกีดกันไม่ให้เพื่อนท้ายซอยเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนต้นซอยและตัวเพื่อนเองก็ไม่อยากคุยด้วยพูดด้วยอย่างเสียไม่ได้ดังนั้นเพื่อนท้ายซอยก็ไม่เคยโกรธหรือถือสาเพื่อนต้นซอยเลยอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนท้ายซอยรู้มาว่า
2 คนนี้เป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเงินชาวบ้านสูญเสียกันไปหลายคนแล้ว ด้วยความหวังดีจึงรีบมาเตือนเพื่อนรักให้ระวังตัว อย่าให้ยืมเงินจะถูกหลอก โดยที่เพื่อนท้ายซอยไม่รู้ตัวมาก่อนว่า เพื่อนต้นซอยได้เล่นแชร์กับคนทั้งสองไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่โกงเพื่อนก็จะไม่ได้เงินหลายล้านบาท สมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นเงินที่มาก ใหม่ๆ เพื่อนต้นซอยก็ดีใจจ่ายเงินน้อยได้ดอกมากจากการเล่นแชร์จึงไม่ฟังสิ่งที่เพื่อนท้ายซอยเตือนโดยไม่รู้ว่าหายนะกำลังมาเยือนเธอแล้วเธอตอบกลับกับเพื่อนท้ายซอยว่าเงินของฉันพอใจจะให้ใครยืมก็ได้หรือจะให้ใครฟรีๆก็ได้ไม่เกี่ยวข้องกับใครขอบใจนะที่มาเตือนฉันพอเพื่อนท้ายซอยได้ยินดังนั้นก็ไม่มาหาอีกเลยเสียใจมากที่ความหวังดีของเพื่อนไปเตือนไม่ให้ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงอีกทั้งยังไม่สำนึกบุญคุณของเพื่อนท้ายซอยที่ช่วยมาตลอด40กว่าปีเลยหลังจากนั้นไม่ถึง1 อาทิตย์เพื่อนบ้านใหม่ก็ย้ายบ้านหนีตอนตี 2เพราะค้างค่าเช่าบ้านและโกงแชร์คนในหมู่บ้านหลาย10 คนตัวเพื่อนต้นซอยเองถูกทั้ง2 คนโกงเงินไปทั้งหมด800,000 บาทอีกคนหนึ่ง700,000 บาทเพราะหวังว่าถ้าแชร์หมดจะได้ทั้งต้นทั้งดอกเป็นเงินหลายล้านบาทพอรู้จากชาวบ้านว่าเพื่อนบ้านใหม่ทั้ง2 คนหนีไปแล้วถึงกับเป็นลมสลบไปเลยตอมใจเสียใจหมดเนื้อหมดตัวจนป่วยเป็นมะเร็งรักษาตัวอยู่ 2-3 เดือนที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งก่อนเพื่อนต้นซอยจะเสียชีวิต3 วันได้บอกให้ลูกชายคนที่2มาบอกให้เพื่อนท้ายซอยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลต้องการจะพูดคุยด้วยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อนท้ายซอยก็ไปกับลูกสาวคนเล็กพอไปถึงเตียงที่เพื่อนต้นซอยนอนอยู่เธอจับมือเพื่อนท้ายซอยและร้องไห้ขอโทษขอโพยใหญ่ขอให้เพื่อนอโหสิกรรมให้ที่เธอทำผิดพลาดผิดต่อน้ำใจของเพื่อนอย่างมหันต์ไม่ฟังคำเตือนของเพื่อนจากเพื่อนเธอยังฝากว่าถ้าเธอตายให้ช่วยดูแลลูกๆของเธอด้วยเพื่อนท้ายซอยตอบอโหสิกรรมให้แต่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับลูกๆของเธอเพราะขนาดเธอเป็นเพื่อนฉันมาตั้ง40กว่าปียังไม่เชื่อใจฉันแล้วหลังจากนั้นอีก1 วันต่อมาเพื่อนต้นซอยก็เสียชีวิตด้วยอายุ60 ปีต่อมาลูกชายคนที่2ก็หัวใจวายตายกลางถนนลูกสะใภ้หัวใจวายตายที่โรงอาหารที่เธอทำงานส่วนเพื่อนท้ายซอยเธอมีอายุยืนมาถึง95 ปีสุขภาพแข็งแรงดีสวัสดีค่ะ